ของ Panic Attack ของพีฟนะคะเริ่มใจเต้นเร็วตีกลองแบบจริงหรออย่างนั้นเลยทีนี้เหงื่อออกหัวเฮียกูเป็นโรคหัวใจปะวะกูลืมตาแล้วกูล้มลงไปเลยเว้ยแล้วคนไม่เคยเป็นไม่รู้หรอกว่าทรมานแค่ไหนเพราะมันรู้สึกเหมือนมึงจะตายแล้วอ่ะขอวิธี handle กับมันดีกว่าคนอยู่ด้วยกับมึงณโมเมนต์ที่มึงเป็นเขาต้องทำตัวแบบไหนค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอยาแพงมากค่ารักษาหมออีกไหนเล่าสิวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตอาการของ Panic Attack ของพีฟนะคะเย้ทำไมหายแล้วใช่ปะหายแล้วเผื่อว่ามีใครเป็นนะคะจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ Panic Attack คืออะไรก่อนเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวไม่ได้แบบเป็นหมอนะอันนี้เราเป็นในพาร์ทของผู้ประสเป็นบการณ์จริงเท่าที่กูรู้ว่ามันจะแบ่งเป็น2อย่างคือ Panic Attack ซึ่งเป็นอาการกับ Panic Disorder คือมึงเป็นโรคละเหมือน Panic Attack อ่ะมันจะเป็นแบบนานๆทีเกิดขึ้นครั้งหนึ่งและอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยถ้าเกิดว่ามาแล้วมาอีกมาอยู่นั่นอันเนี้ยเป็นโรคแล้วจะเรียกว่า Panic Disorder ซึ่งเนี้ยคือสิ่งที่กูเป็นแต่ก็หายได้หมดทั้งคู่ตอนนี้หายแล้วอย่างที่บอกว่าตอนมันเป็น Panic ครั้งแรกเป็นยังไงก็คือตอนนั้นขับรถแล้วก็อยู่ดีเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมึนๆแล้วก็อยู่ดีมีเสียงวีดขึ้นมาในหูด้านเดียวเหมือนเวลาที่มึงเห็นในหนังสงครามที่ระเบิดลงอะปึ้งแล้วจะเป็นเดดแอร์หรือว่าติดมันอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นอันนี้คืออาการแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเริ่มแรกของเราเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มมีอาการชาที่ขาซึ่งกูเป็นฝั่งซ้ายทั้งคู่ก็คือเท้าซ้ายเหมือนจักรจี้อะแบบจิ๊ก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 เหมือนเน็บกินขึ้นมาเหมือนเน็บกินใช่แล้วก็เย็นว่าก็เริ่มมาที่แขนละแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรวะทีเนี้ยพอมีคำว่าเป็นอะไรวะบวกกับสถานการณ์ตอนนั้นขับรถก็เริ่มมีความตกใจนี่คือกูกำลังจะเป็นอะไรในระหว่างขับรถหรือเปล่ามันก็จะมีความพะวงที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่า1คือเรากลัวว่าเราจะรถชนแล้วทำให้ใครเป็นอันตรายไหมกับ2เราก็จะเป็นอันตรายเองด้วยตอนนั้นนะพอเริ่มตกใจปุ๊บสิ่งที่ตามมากับอาการตกใจก็คือเริ่มใจเต้นเร็วทีเนี้ยพอมันเริ่มมีการใจเต้นเร็วปุ๊บมันเร็วแบบตีกลองแบบจริงหรออย่างนั้นเลยทีนี้เหงื่อออกหัวพอมันไปถึงแตะขั้นหนึ่งแล้วที่เหมือนมึงควบคุมอะไรไม่ได้แล้วอะอยู่ดีเหมือนแบบไม่มีมือไม่มีตีนอะขาเหลวตัวเหลวแล้วก็แบบเหงื่อท่วมตอนนั้นก็คือยังดีที่ตั้งสติทันและตอนนั้นไม่ได้อยู่บนทางด่วนนะกูก็เลยแบบไปเลี้ยวก่อนไฟเดียวเพื่อที่จะชิดซ้ายชะลอแล้วก็เปิดไฟคู่เอาไว้ตลอดนั่นแหละเป็นครั้งแรกและอาการมันอยู่นานไหมประมาณ15 นาทีหายไปแบบค่อยๆหายค่อยๆหายคือหัวใจเริ่มเต้นช้าลงเหมือนคนจะเป็นลมอะมึงเอาจริงๆตอนนั้นกลัวมากนะความรู้สึกอะคิดไปเลยว่าแบบเฮียกูเป็นโรคหัวใจปะวะพร้อมอาการมันเหมือนมึงจะหัวใจวายตายอะหายใจไม่ออกแล้วแบบฮึบแบบนั้นแล้วอะนั่นคือครั้งแรกที่นั่นคือครั้งแรกเสร็จแล้วความถี่ของมันอะมันจะมาบ่อยแค่ไหนคนถึงจะรู้ว่าเราอะเป็นแพนิคแอทแทคก็ในอาทิตย์นั้นกูก็มาอีกเลยเพราะคนเราทุกคนมันจะมีอาการแพนิคมันคือตรงตัวเนาะเหมือนที่บอกตื่นตระหนกตื่นเต้นกำลังจะขึ้นเวทีอย่างตอนนั้นไปเป็นตอนนั้นกูรู้สึกว่าเป็นช่วงที่กูเครียดจะเลิกกับแฟนกูเป็น2 ครั้งพาร์ทหนึ่งคือกูใจเต้นตอนอยู่ในผับของกูมันไม่เหมือนยิปหัวร้อนแล้วภาพที่มึงเห็นตรงเนี้ยมันกลายเป็นวิ้งสีเขียวเป็นเขียวสะท้อนแสงสักพักหนึ่งคือมันมืดไปเลยกูลืมตาแล้วกูล้มลงไปเนี่ยเลยเว้ยแล้วกูรู้ตัวตลอดแต่กูยืนอยู่ไม่ได้ขากูไม่มีแรงใจกูแบบแล้วกูก็ล้มลงไปเลยแล้วเขาเห็นภาพกูล้มลงไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลงไปรับเว้ยแล้วก็พากูออกไปนั่งนั่นเป็นครั้งแรกแล้วผ่านไปอีกประมาณไม่นานอ่ะกูเป็นอีกตอนขับรถคุยโทรศัพท์ทะเลาะวางแล้วแป๊บหนึ่งก็เริ่มหัวร้อนแล้วภาพอ่ะเป็นเขียวสะท้อนแสงเหมือนเดิมเขียวมาอีกแล้วเขียวสะท้อนแสงกูเข้าซ้ายเลยเพราะกูรู้ว่าขากูมันจะเริ่มไม่มีแรงแล้วเหมือนเดิมมึงแป๊บหนึ่งภาพตัดเป็นมืดแบบมืดสนิทมึงนี่เป็นคนแล้วกับความสัมพันธ์มากนะใช่แล้วตอนนั้นอะเสร็จปุ๊บไม่นานกูก็เลิกกับคนนั้นแล้วมึงก็ไม่เป็นอีกเลยแล้วกูก็ไม่เป็นอีกเลยมึงกูไม่ได้เป็น disorder กูมาเป็นแค่นั้น stress แค่ตอนนั้นกูเครียดกูถึงถามมึงว่าตอนที่มึงเป็นอะมันมีเรื่องเครียดไหมเพราะว่าหลังจากนั้นนะครั้งนั้นนะกูไม่เคยเป็นอีกเลยเว้ยพอมันนึกถึงว่ามันมีจุดเริ่มต้นใหม่มึงเพิ่งเป็นหลังจากที่นิกชักปะใช่ซึ่งตอนแรกอะไม่รู้แล้วก็พยายามแกะตัวเองว่าแบบเครียดอะไรวะโอเคช่วงนั้นอะใกล้แต่งงานเพราะฉะนั้นเพื่อนกับคนรอบตัวก็จะทักว่าหรือว่าเครียดที่จะแต่งงานหรือเปล่าโคฟีดหรือเปล่าแล้วกูก็มานั่งคิดเปล่านะกูอยาก
ากแต่งงานจะตายหาไม่ใช่โคฟีดไม่ใช่ว่าแบบกลัวการแต่งงานแล้วกูก็หาไม่เจอว่ากูเครียดอะไรจนกระทั่งมาเจอว่าจริงๆแล้วไม่ได้กลัวการแต่งงานเว้ยอยากแต่งงานจนตัวสั่น จนกลัวว่าจะไม่เกิดขึ้น จะไม่เกิดขึ้น ทีนี้ ประเด็นนั้น ยิบเป็นกี่ครั้งก่อนที่มึงจะไปหาหมอ 10 ครั้งเป็นทั้งตอนขับรถเป็นทั้งตอนถ่าย YouTube แล้วก็เคยไปถ่ายโฆษณาก็เป็นไปงานอี คื เว อน มัน ต์ก็เป็น อยากรู้ว่าวิธีการเป็นอ่ะมันเป็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆไหม บ่อยขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นแบบนั้นแล้วทำไมสุดท้ายมันถึง end up ด้วยการไปหาหมอ เพราะว่ามันเป็นหนักมากจนคิดว่าวันนั้นจะต้องตายแน่ๆแล้วหนักขึ้นเรื่อย อืม ๆและตอนเนี้ยพอจะเห็นด้วยแล้วว่าทำไมถึงหนักขึ้นเรื่อยๆและถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพอมันเป็น1เป็น2อะร่างกายเราอะมันจะมีความจดจำไปแล้ว อย่างเช่นครั้งที่กูกลัวที่สุดอะมันคือในรถหลังจากนั้นพอจะขึ้นรถอะ กลัวหมดเลย เราจะมีเราก็แบบ คิดเลย ถ้ามันเป็น ชี่ยจะเป็นปะวะ เออ ช่วงนั้นที่กูต้องโทรหามึงแบบมึงคุยเป็นเพื่อนหน่อยดี ก็คือในรถ อยู่ในสาย หมดเลย เป็นเพื่อนหน่อยดี เพราะอยากให้ถ้าเป็นอะไรไปอย่างน้อยมีเพื่อนรู้นะ ทีเนี้ยในรถก็คือจะเป็นถี่เลย แต่ครั้งที่เป็นหนักที่สุดอะที่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นนะคือวันเกิดตัวเองที่ MK แล้วก็เป็นวันแม่ ซึ่งตอนแรกอะกูจะเอาของไปให้แม่อย่างเดียวปึ้งแล้วก็ จ้ะ บายบายอะไรเงี้ยเพราะแม่กูอะนัดญาติคนอื่นที่กูไม่สนิทมาด้วย ซึ่งพอแค่ก้าวเข้าไปใน MK เท่านั้นอะเริ่มยืนไม่ได้ขาเหลวเหงื่อออก ขาเปรี้ เห ยว งื่อออกแล้วตอนนั้นสิ่งที่จำได้ในหัวคือมีแต่เสียงเต็มไปหมดเลยจุ้ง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 เสียงเพลง MK เสียงตุ้งติ้งก็แบบอีเครื่องหุ่นเดิน มันเหมือน กา มันวิวมันเหมือนในหนัง ใช่เหมือนในหนัง ที่เรา ที่ อยู่ แบบ นิ่งแต่ทุกอย่างมัน แต่ แบบ ทุกอย่างมีแต่แบบ โหเต็มไปหมด แล้วก็เห็นหน้าพ่อแม่ตัวเอง แล้วตอนนั้นก็หูดับอีกแล้วสถานการณ์คือนรกตอนแรกกูจะไม่กินใช่ปะแต่กูยืนไม่ไหวแล้ว มึงก็เลยต้องนั่ง กูก็เลยต้องนั่งหน้าซีดทีนี้ก็หันไปมองหน้าพ่อแล้วก็เหมือนแบบพยายามจะบอกพ่อว่าเป็นแล้วพ่อก็เลยแบบเฮ้ยไม่เป็นไรนั่งอยู่ข้างๆพ่อแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวมัน จะหายไป หายไปมันไม่หายเว้ยเป็นชั่วโมง สั่งน้ำแดงมาจิบเพราะไม่อยากเป็นลมแล้วสิ่งที่ทำให้แย่ขึ้นก็คือ การที่มีคนตรงข้ามเนี่ยพยายามจะชวนคุยว่าไม่สั่งอะไรหน่อยเหรอกินนี่ไหมแล้วพอพ่อบอกว่าอ๋อลูกไม่สบายอ๋อไม่สบายไม่ต้องไดเอทนะผอมมันไม่ดี พ นะ ยายามจะชวน พยายามจนกู คุย เหมือนแบบต้องเป็นเด็กเสียมารยาทไปเลย คือกูหันหน้าเข้าคอร์เนอร์ที่เป็นเสาพิงอะแล้วนั่งจิบน้ำแดงแล้วดมยาดม และไม่พูดกับใครเลยตลอดทั้งชั่วโมงนั้น จนเขากินข้าวเสร็จเช็คบิน มึงไม่กินสักคำ กูไม่กินเขาเดินออกไปกูว่าเขาต้องด่าแน่ๆว่าอีเด็กคนนี้แหละพ่อแม่มันทำไมไม่สั่งสอน แต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นกูจะตายแล้วกูดีขึ้นเมื่อเขาเดินออกไปแล้วเหลือแค่กูกับพ่อ2 คนกูถึงแบบยูรีกลับมาเริ่มดีขึ้นแค่นั้นเลยคือที่มันแย่น่าจะเกิดจาก situation ใช่ ความเค under รียด pressure หลังจากครั้งนั้นมึงก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ วันนั้นเล วัน ย นั้นเลย วันนั้นเลยตอนเย็นหาหมอเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นแบบไม่ยอมหาหมอเลย ทำไมมึงถึงไม่เลือกที่จะไปหาหมอตั้งแต่แรก ๆ ที่มึงรู้ว่ามึงเป็น เป็นคนไม่อยากกินยาอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางนี้ เมื่อก่อนที่เป็น depressed เคยกินยาแล้วผลลัพธ์ออกมาไม่ดีคงไม่ถูกกับยาตัวนั้น แต่พอเกิดประสบการณ์ที่เลวร้ายอ่ะก็เลย กลัวไปเลย กลายเป็นแอนตี้ยาไปเลย บวกกับมีเพื่อนที่คอยซัพพอร์ตอย่างดี 2 คน แล้วก็เป็นคนชอบศึกษา แล้วก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยคนนั้นเป็นแพนิคแล้วเขาก็บอกว่ายังไงมันก็ไม่ตายมันรู้สึกเหมือนจะตายแล้วก็ไม่ตาย ก็เลยคิด ก็เลยมั่น ว่า ใจว่ากูไม่ตาย ใช่เอาอยู่กูต้องเซลฟ์ฮีลได้ไอ้เหี้ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวดีวะดีเพรสอ่ะกูก็ค่อยๆเยียวยารักษาตัวเองมาได้โดยที่ไม่ได้กินยา คิดเอง เพราะฉะนั้นคิดเอง คิดเองว่าดีขึ้นคิดเองว่าดีขึ้น แล้วก็แพนิคกูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันได้ มันไหวมันไหว ก็เลยไม่ได้ไป แล้วตอนไปหาหมอยังไง หมอก็จะมีเช็คลิสต์ว่าคุณมีอาการสมมติ 1-10 ไหม เออ ใจเต้นรู้สึกเหมือน pass out เหมือนจะ pass out เหมือนจะ เห เป็น งื่อ ลม ออกมีอาการชา แล้วก็ ชา รู้สึกวิงเวียนจะอ้วก วิงเวี ขึ้ ยน น จะอ้วกขึ้น ไส้ ไส้ ไหมประมาณนั้น ก็ตรงเกือบทุกข้อ ใช่ แล้วเขาก็จะถามว่าเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกไหมและเกิดขึ้นถี่เท่าไหร่พอเขาพยายามจะแยกแยะว่าสรุปกู มึงแค่ เป็น เป็น panic attack หรือเป็น เป็น panic disorder ใช่แบบนี้ สรุปวันนั้นก็คือเขาก็บอกว่ามึงเป็น panic disorder ใช่ อ่า คือคุณเป็นโรคนี้แล้วนะ แล้วก็รักษาก็คือต้องกินยา ซึ่งจากคนที่ไม่อยากกินยาเลยแล้วพยายามหนียาวันนั้นกูได้สั่งยามา4 ตัว ว้าว จะบอกว่าเราเคยปรึกษาเรื่องนี้กับน้องชายเราคือน้องเราเป็นหมอใช่ปะว่าแบบตอนที่เป็นหนักๆทำไงดีอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับคนที่เป็น depression จริงๆ ก็คือว่าการที่เขาไม่เปิดใจกินยานะมันถึงเป็นเหตุผลในการที่ทำให้เขาฆ่าตัวตาย เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้เปิดใจเพื่อจะกินยา หรือเขาไม่ได้มีใครคุย บางครั้งอ่ะเขาไม่ได้เช็คว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร บางคนอาจจะไม่ได้มีทริกเกอร์บางคนอาจจะเป็นเพราะสารเคมีจริงๆ ใช่ สารเคมีบางตัวที่มันไม่บาลานซ์กัน imbalance พอเวลากินยามันทำให้กลับมาบาลานซ์ขึ้นเสียบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการที่หมอรักษาคนที่เป็น depressed คือคนไข้ไม่กินยา และคนไข้ไม่มาหา
ใช่หรือว่ากินแล้วแบบตกใจมันจะ หรือว่ารู้สึกว่า หน่อย วิธีการคือปรับยา ไม่ปรับไปกับเขา ไม่ปรับยาไม่อดทนที่จะอยู่กับมัน ช่วง2 อาทิตย์แรกทำใจไว้เลยว่าทรมานไม่นิ่งแล้วมันก็จะมีอาการไม่พึงประสงค์เยอะมากของกูก็คือคลื่นไส้จะอ้วกมึงทำอะไรไม่ได้มึงต้องลงไปนอนเท่านั้นนะ แต่อาการก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะกูว่าพวกเราก็ไม่อยากจะไกด์ว่าต้องรู้สึกยังไงเพราะว่าสมองพวกเรามันฉลาดมากเวลาได้ยินอะไรอ่ะกูต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ ที่หมอบอกเลยว่าหมอขอเลยนะสำหรับคนเป็นโรคนี้โดยเฉพาะกรุณาอยากกลับบ้านไปแล้วเซิร์ชดู side effect อย่ากู ของยา ของยาเด็ดขาด พอถ้าคุณเซิร์ชปุ๊บคุณจะเป็นตาม side effect เด็ก ใช่ สมมุติว่าวันนี้กูผมร่วงปกติก็ร่วงอยู่แล้ว แต่พอไปเจอว่ายามีสิทธิ์ทำให้ผมร่วงพรุ่งนี้กูจะจดจ่อเลย ผมร่วงเข้าใจใช่ปะ เข้าใจ เพราะฉะนั้นเขาเลยแบบกรุณาอย่ารู้เพื่อให้ผลน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ใช่เป็นตามรายบุคคล เพราะว่าบางคนมันไม่ได้เป็นเหมือนกัน บางคนกินยาอันนี้ยิบเวียนหัวถ้าปลายกินไปอาจจะไม่เป็น เพ ก็ ราะว่า ได้ ถ้าเกิดกูอ่านว่าจะอ้วกก็กูรู้สึกขึ้น กูจะอ้วกแล้ว จะอ้วก ใช่แล้ว จะอ้วกได้ จะอ้วกแล้ แล้ว วสมองมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆ ใช่ นะ ใช่ แล้วมีการปรับยาไหมหรือว่ากินยามานานเท่าไหร่แล้วเริ่มดีขึ้นอาการหลังจากนั้นเป็นไงมั้ง ตอนนี้กูรักษามาทั้งหมด5 เดือนแล้วก็นิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการกินยาแบบนี้ต่อไปจนครบประมาณ6 เดือนนิ่งครบ6 เดือนเมื่อไหร่ก็คือจะเริ่มถอนยาลง ยาหยุดเองไม่ได้นะคะ ยาหยุด บ เอ อก ง ก่อนว่ายาพวกเนี้ยหยุดเองไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าเวลาหยุดเองมันจะมี side effect แรงมากๆของการถอนยา จากประสบการณ์คนที่เป็นเพื่อนกูมองว่าอยากเสอะหยุดยาเองแล้วอยากเสอะเปลี่ยนยาโดยไม่ได้บอกใครขอวิธี handle กับมันดีกว่า ตอนนั้นสิ่งที่กูทำกับตัวเอง แล้วเวิร์กนะคือกูรู้สึกว่ามันจะมีช่วงที่มันเพิ่งเริ่ม signs ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมของกูมันจะมีเสียงในหูแล้วก็เริ่มเท้าเป็นเยลลี่เท้าชา เท้าเป็น ช จะเริ่มตะคริวขึ้นนิด บางทีมันไม่ได้ไปถึงจุดพีคนะอันนี้ เพิ่งเริ่มมาแล้ว จะมาแล้วแต่บางทีมันเหมือนกับเราควบคุมได้ ทำยังไงไอ้เทคนิคเนี่ย อันแรกที่กูทำเลยคือพอมึงรู้ตัวว่าเดี๋ยวมึงจะหายใจเร็วมากๆอ่ะมึงเริ่มหายใจช้าตั้งแต่ตอนนี้เลยหายใจให้รู้สึกเลยว่าลมผ่านรูจมูก ก็เหมือนการทำสมาธิ เหมือนการทำสมาธิ ๆเป็นสกิลนักแสดงเหมือนกันนะเวลาเราจะเล่นบทที่เราจะต้องเหนื่อยเราจะต้องเริ่มจากการให้คอนโทรลหัว เริ่ม ใจ จากหายใจก่อน เริ่มจากการหายใจ ให้มันเริ่มตั้งแต่หัวใจเราอะ ถูก แบบ อันที่สองถ้าเกิดว่าหายใจเอาไม่อยู่ใช่ปะตอนนั้นที่กูขับรถอยู่อ่ะกูจะพยายามหา distraction คือสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ เปิดเพลงที่รู้สึกว่าตัวเองชอบกูเคยเปิดพอดแคสต์ไปด้วยขับรถไปด้วยไม่เวิร์ก เป็นแย่ลง ทำไมอะ ไม่รู้กู มัน ก็ ไม่ เลย มีสมาธิฟังพอด เล แค ย สต์ เปิดที่พอบแล้วกูดี ก็คือเบี่ยงเบนสมองไปเลย เบี่ยงเบน นะ สม คะ องไม่ เพราะว่า ให้ สมองคนที่กำลังจะเป็นจะคิดว่าเนี่ย next step is this ใช่ อันนี้กำลังจะมาอันนี้กำลังจะมา ใช่กู เรเปลี่ยน บางทีกูจะฉีกไปเลยมองท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เมฆเป็นสีขาว ใบไม้กำลังขยับ คิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คิดเกี่ยวกับอาการตัวเองอะ จริงดี ใช่ ดี ทำแบบนั้นกับอีกอันหนึ่งที่ อ่ะข้อสาม เอาไว้ใช้ตอนที่พวกคิดหรือ distract ไม่ได้ผลแล้ว คือเวลาที่กูเป็นอ่ะกูจะมีอาการที่บอกว่าเหมือนมือหายไปเท้าหายไปแล้วสิ่งที่กูทำมาดักตัวเองคือ ไม่ยอมเสียความรู้สึกของประสาทสัมผัสไป ทำยังไงอะ ตีตัวเองตีไม่ต้องตีแรงนะตีแค่แบบตึ้งแล้วมันจะมี react ของ nerve อะปึ้งปึ้งหรือบางทีรถจอดรถติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนวดจับลูบผิว ให้ยังรู้สึกว่าเรามี feeling อยู่กับแขนที่เรากำลังจะหายไป ใช่ และสำหรับกูวิธีนี้กูดีขึ้นอย่างมากทุกครั้งไม่รู้เพราะอะ จริ ไรง เหรอ ข้อสุดท้ายก็คือยังไงมึงรู้สึกเหมือนมึงจะตายเว้ยแต่ว่ามึงจะไม่ตาย อ๋อ จริง คำเนี้ย มันจะไม่ตาย กูพยายามเอารันเอาไว้อยู่ในหัวตลอด เพราะว่าในขณะที่มันเกิดขึ้นจริงอะคนไม่เคยเป็นไม่รู้หรอกว่าทรมานแค่ไหน เพราะมันรู้สึกเหมือนมึง จะตาย มึงจะตายแล้วอะกูเคยเข้าไปถามหมอคำถามนี้ว่า หนูอะมีอาการแล้วเคยเหมือนรู้สึกเหมือนหัวใจจะวายแล้วจริง ๆ หนูอยากรู้ว่าปลายทางอะที่เขาบอกกันว่า มันไม่ ยังไงมึงก็ไม่ตายอะ ไม่ตาย มากสุดหนูจะเป็นอะไรเพราะ เป็นลมปะ ใช่ แล้วเสร็จปุ๊บกูก็จะตื่นขึ้นมาได้มันเหมือนร่างกายมันชัดดาวน์ไปแป๊บหนึ่งเสร็จแล้ว ใช่มันจะตื่นขึ้นมา เฮ้ยอ๋อโอเค มันทำให้เราสบายใจขึ้นนะว่าโอเคมากสุดมันจะแค่นั้นเว้ยเหมือนเรามีคำตอบแล้วอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคกับโลกนี้มากขึ้น กูอยากรู้ว่าแล้วคนอยู่ด้วยกับมึงณโมเมนต์ที่มึงเป็นเขาต้องทำตัวแบบไหน คือเราต้องบอกก่อนว่าเราเป็น กำลังเป็น เราต้องบอก กำลังเป็น คนรอบตัวที่เราสนิทว่าเป็นวันหนึ่งกูไปทำงานแล้วกูได้ไปเจอพี่วูดดี้กับพี่ยาย่าหญิงแล้วช่วงนั้นเพิ่งเป็นแพนิคใหม่ๆแล้วยังไม่เคยได้รับการรักษา พอเดินเข้าเซตเท่านั้นแหละ ตื่นเต้น แพนิคมาวันนั้นสิ่งที่กูตัดสินใจทำคือกูบอกทีมงานแล้วบอกพี่วูดดี้แล้วบอกพี่ยาย่าหญิงเลยว่าหนูขอโทษด้วยนะคะ หนูเป็นแพนิคแล้วหนูไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นกูก็ใช้วิธีเนี้ยกับ
ทุกที่ที่กูไปทำงาน อย่างเช่นวันนั้นไปอีเวนต์คนก็จะเห็นแล้วว่าทำไมแบบอยู่ดีกูเดินไปแล้วก็แบบตบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าอ๋อหนูเป็นแพนิคค่ะตอนนี้เริ่มรักษาอยู่เวลาที่เราได้บอกคนออกไปอ่ะเราไม่ได้เก็บเอาไว้คนเดียวเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันช่วยไปแล้วบอกนึง แต่อย่างเวลาถ้ามึงอยู่กับนิกอย่างเงี้ยแล้วนิกต้องช่วยมึงยังไงบ้าง หนึ่งเลยสิ่งที่ช่วยได้ดีมากๆคือ คนที่อยู่ข้างๆต้องไม่แตกตื่นไปกว่ามึงช่วงแรกๆนิกแตกตื่นเราอยากได้แบบหยิบยาดมให้หน่อย in my purse อยู่ในกระเป๋าขออะไรหวานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนมันอยากจะช่วยแต่มันคงตื่นเต้นมันวิ่งเขาดูลุกลี้ลุกลนเขาดูแพนิค เขาดูแพนิค กว่า อะ มึง กูแย่ลงแบบภายใน2 วิกูแบบตึกจนกูต้อง babe don't run slow down เข้าใจปะ it make me worse ต้องพยายามสื่อสารในตอนที่เหมือนตัวเองก็หอบหืดอยู่ด้วยพอวันนั้นกูคลายอ่ะกูก็เลยคุยเป็นเซสชั่นเลยว่าสิ่งที่ทำให้กูดีขึ้นมี1คือเวลากูได้ดมยาดมอ่ะกูรู้สึกว่ากูเซฟขึ้นเพราะกูรู้สึกเหมือนกูจะเป็นลมอันที่2พอรู้สึกเหมือนจะเป็นลมเวลากูได้กินอะไรหวานๆอ่ะกูรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นอันที่3คือปล่อยกูนั่งเฉยๆแล้วบีบตัวกูบ้างถ้ากูบีบตัวเองไม่ได้แล้วกับอันที่4คืออย่าทำตัวแพนิคกว่ากูสำคัญมากๆเพราะอันนั้นจะรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเหมือนเวลากูโทรไปหามึงอ่ะมึงช่วยกูมากเลยนะพอสิ้นเสียงคำว่ามึงคุยเป็นเพื่อนกูหน่อยกูเป็นแพนิคไอ้ไปได้ดิมึงวันนั้นกูไปอันนี้มามึงอีนี่แบบพี่สัสเปลี่ยนเรื่องดึงมูดไปเลยแล้วเสร็จปุ๊บกูก็เริ่มเหมือนแบบผ่อนคลายมันจะไม่ได้เป็นสายเหมือนแบบไม่เป็นไรนะยิปกูอยู่กับมึงนะมึงใจเย็นๆมึงค่อยๆหายใจคือดึงไปเลยกูเป็น breathe กูบอกว่ามึง breathe โค้งแบบรู้แล้วจนกูแบบดึงสติไปว่าว้าวเพื่อนกูนี่ไปเบอร์นั้นเลยเหรอแล้วกูก็รู้สึกแบบเบาขึ้นกับความเพื่อนกูแม่งเพราะฉะนั้นโทรหาเพื่อนที่เขาจะพยายามพูดเรื่องอื่นนะพูดเรื่องอื่นแค่เขาพูดเรื่องของเขาเลยช่วงเวลาที่เป็นห้ามทำอะไรบ้างไหมสำคัญที่สุดคืออยากให้คนที่เป็นเข้ามาคอมเมนต์กันเพื่อช่วยเหลือกันเยอะๆเพราะว่าเคส by เคสจริงๆแต่ละคนอาการไม่เหมือนกันและสิ่งที่ทำให้กูรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมันคือการได้คุยกับคนอื่นการที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวตอนนั้นกูโทรไปหาแอลินแล้วแอลินเป็นคนเหมือนแบบเอ้ยพี่ยิปมันต้องลองดูสักตั้งเว้ยแอลินเป็นคนที่ทำให้กูตัดสินใจแบบเชียร์อัพลองกินยาแล้วแอลินก็บอกกูเลยว่าตอนแรกๆมันจะเฮี้ยเว้ยแต่แบบมันก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปไม่งั้นมันไม่มีทางดีก็เลยแบบโอเค I will do it อีกอย่างหนึ่งเลยคืออยากทำคลิปนี้ขึ้นมามากๆเพราะค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอกูจ่ายเดือนละอย่างต่ำคือ 7,000 เมื่อวานโดนไป 8,900 ยาแพงมากค่ารักษาหมออีกบุ๊กหมอยากมากๆเวลาแบบมันจะตายแล้วอะวันนี้วันพรุ่งอะนัดโทรไปอะได้อีกเดือนหน้าอย่างเงี้ยมึงต้องเข้าใจว่าคนเป็นเยอะและจำนวนหมออะกว่าจะเรียนจบมาเป็นหมอเฉพาะทางได้แต่ละอันอะมันไม่ได้ง่ายนะดังนั้นคือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าจะเป็นอะก็ลองบุ๊กคิวล่วงหน้าหรือหาเวลาล่วงหน้าไว้เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเป็นไปได้ไม่อยากให้มาถึงจุดที่เป็นแบบนี้เลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะทางด้านพลังงานพลังใจกระทบคนรอบข้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายจริงเยอะจริงเยอะจริงจะขนลุกเวลาไปคุยกับหมออ่ะข้อดีของยิปคือเขาจดว่าเขาเป็นอะไรบ้างจริงๆนะแล้วเอาไปให้หมอดูอีกอย่างหนึ่งคือคนรอบข้างสมมุติว่าอย่างกูอ่ะไปด้วยกับเขาอ่ะคุยด้วยว่าถ้าเป็นช่วงเวลานี้หนูต้องทำยังไงคะหรือบางอาการที่เขาไม่เห็นตัวเองกูบอกหมอว่าเขากำลังเป็นแบบนี้ด้วยนะซึ่งหมอก็แบบโอ้ thank you ที่มาบอกนะเพราะคนไข้จริงๆอ่ะบางทีไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะแต่เขาจำไม่ได้หรือมองไม่เห็นตัวเองเพราะว่านิโคลัสก็เข้ากูพานิเข้าด้วยหรือครั้งแรกเลยที่ไปหาหมอ depression กูก็เข้ากูก็ไปพ่อเข้าครั้งล่าสุดแม่เข้าอะไรเงี้ยใช่ที่มึงบอกว่าก็ไม่อยากให้ทุกคนถึงจุดนี้แล้วมันมีวิธียังไงที่ไม่ให้ถึงจุดนี้หรอจากประสบการณ์ตรงกูรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นน่ะมันคือความเครียดและความวิตกกังวลที่สะสมเหมือนมึงแบบขุดดินถมทับจนมันลึกมากจนบางทีมึงหาสาเหตุไม่เจอแล้วเพราะฉะนั้นน่ะอย่าปล่อยให้ตัวเองอ่ะมาถึงจุดนี้เคลียร์ให้ไวมีช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่กูอ่ะรู้ชัดในใจเลยว่ากูต้องพักโซเชียลวางมือถือแล้วอยู่กับสิ่งที่มันเป็นความจริงพักไม่เอาอะไรเข้าเพิ่มแล้วค่อยๆตกตะกอนคิดกับตัวเองมองชีวิตตัวเองว่าตอนนี้มีอะไรบ้างที่ทำให้เรามีความทุกข์เคลียร์ออกได้ไหมหรืออะไรบ้างที่เราทำแล้วเราช่วงเนี้ยมันจะเพิ่มความบวกหรือ positive ขึ้นทำเพิ่มได้ไหมช่วงนั้นกูไปพัทยาเป็นว่าเล่นอะพอรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปทะเล
คือบวกงั้นเพิ่มความถี่ของความบวกเข้ามาในชีวิตตัวเอง แล้วก็ลดสิ่งที่ลบเนี่ย ใช่ ลดการเล่นโทรศัพท์ลง ลดการดูโซเชียล ก็ช่วย ลง ก็ honest กับตัวเองโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็อัปเดตกันละเอียดยิบมาก ใครที่เป็นรวมถึงคนที่อยู่กับคนที่เป็นเนี่ยก็คือเข้าใจกันให้มาก ใช่ เปิดใจกันให้มาก ๆ ก็เราเปิดช่องทางนี้นะคะ ให้ทุกคนมาคอมเมนต์กัน เพราะการพูดคุยกันอ่ะมันทำให้เราเห็นจริงๆ ว่าอาการเราไม่ได้แย่นี่หรือเธอเป็นมากกว่า หรือเราช่วยกันยังไงได้บ้างนะคะ อย่าลืมว่าไหนเราสีก็คือ family เดียวกันนะคะ วันนี้ thank you มากแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ subscribe ด้วยนะเรามี TikTok ด้วยนะเข้าไปดูกันนะคะ วันนี้พิเศษเวอร์เพราะเราเริ่มมีซุปเปอร์แตง และรายได้ของ Super Thanks นะคะ เราจะเอาไปทำบุญกับพวกเรานะ คือปี 2024 พวกเราไหนเล่าซีแล้วก็แฟนๆ หรือ Family เพื่อนที่เราอยากทำบุญร่วมกันมากขึ้น แล้วเราก็มุ่งเน้นไปที่หญิงช่วยหญิงเนาะมูลนิธิต่างๆ เดี๋ยวขอหาข้อมูลเพิ่มเติม เราพยายามทำกันทุกเดือน สาเหตุที่เราต้องทำคือเราไม่ได้อยากมีการเรียกเก็บหรืออะไรเลย แต่ว่ามันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของ YouTube แล้วถ้าเราไม่ทำใน YouTube มองไม่เห็นพวกเรานะคะ ใช่แล้วคุณก็จะมองไม่เห็นพวกเราด้วยนะ